welcome back. We have completed the first part of the installation for the tractor, the hydraulic components. This is the second part of the installation process, the electronic components. So here we have unpackaged all of the main electrical components here, as well as the cabling for the autopilot system. I will just now briefly explain the main components before we proceed to connect them together before we put them onto the tractor. So the first main component here is the CFX 750 display. It has all of the connections on the back to connect to these other components. This is our guidance display and the brains of the system. The next part that I'll explain is the GPS antenna. This goes on the roof of the tractor to receive the satellite signals for the position of the vehicle. The radio antenna here for receiving the corrections from the base station to bring the accuracy to 2 cm. The navigation controller, which consists of some gyros and accelerometers that will measure the angle of the tractor and take that into consideration for the positioning. It's also the computer to control the steering system. The AutoSense module, this is unique to Trimble. It is a gyro and accelerometer for measuring the steering angle of the steering wheels for the tractor. And here we have all of the various cables required for the installation. So we have GPS antenna cable, navigation controller cable, AutoSense cabling, navigation controller cabling, a SON alert or a beeper as a warning for the operator, a power bus loom, the main electrical connections to the battery of the tractor for us to get power. There's just one electrical connection to power all of the Trimble system. The valve control cable, which sends the signals from the computer to the valve to do the steering. The display to navigation controller cable. And the steering override sensor cable. And another part of the power cable. That completes the electronic components. Now we will proceed to make the connections between the electrical components using the cables supplied in the kit. We have the installation instructions that come with the autopilot kit. They detail all of the electrical connections that need to be made, so we can choose the page relevant to this, and we will now make the connections that are visible on this page to follow these instructions.ครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นการติดตั้งตัวเพลทเหล็กนะครับเพื่อเอาไว้ยึดกับตัวเสาวิทยุแล้วก็เสาจานดาวเทียมนะครับวิธีการติดตั้งของเพลทเหล็กนะครับก็คือเราลอกกาวตรงนี้ออกนะครับแล้วจากนั้นเราก็เอากาวซิลิโคนอัดล้อมรอบนะครับเพราะว่าตัวของตัวคูโบต้าหลังคาของคูโบต้าเองนะครับก็จะเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับมันก็จะไม่อยู่นะครับจากนั้นเราก็ทำการติดโดยการติดของจานแอนเทนานะครับก็จะเน้นย้ำให้อยู่ที่ตรงกลางของแท็กเตอร์นะครับส่วนเสาวิทยุนะครับก็จะอยู่ในบริเวณใดก็ได้แต่ว่าในที่นี้จะเลือกตรงบริเวณใกล้ๆกันนะครับจากนั้นพอเราติดตั้งตัวจานเพลทเหล็กนี้แล้วนะครับการติดตั้งจานนะครับเราก็จะใช้ตัวซิลิโคนเนี่ยครับยิงไว้3จุดนะครับเป็น3จุดเพื่อเพิ่มการยึดติดมากขึ้นเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นแม่เหล็กเองนะครับแต่ว่าบางครั้งมันมีการกระแทกมันก็อาจจะโดดขึ้นมาได้นะครับทำให้อุปกรณ์เสียหายนะครับจากนั้นหลังจากเรายิงกาวนะครับเราก็ติดตั้งปัดลงไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ติดตั้งลงไปเหมือนกันนะครับเป็นแม่เหล็กนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะวายสายทั้งหมดนะครับเก็บเข้าด้านข้างแล้วก็สอดเข้าไปยังตัวรถถัดไปนะครับ อุปกรณ์ถัดมานะครับก็เป็นตัวไจโรเซนเซอร์นะครับก็ตัวอุปกรณ์จะมาพร้อมกับเพลทนะครับอันนี้เราก็จะใช้น็
น็อตยึด4ตัวที่เพลทก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะทำการยึดเข้ากับตัวฐานด้านข้างของล้อนะครับก็จะใช้น็อต4ตัวเพื่อยึดอุปกรณ์ตัวนี้จะทำหน้าที่จับเซ็นเซอร์ของล้อนะครับว่า heading เบนเป็นในทิศทางใดนะครับโอเคครับครับผมหลังจากที่เราเก็บสายนะครับเก็บสายตัวสัญญาณ GPS กับสัญญาณวิทยุนะครับเราก็จะได้หัวมา2เส้นนะครับจากนั้นนะครับเราก็ทำการลอดเข้าบริเวณนี้ด้านล่างของตัวถังนะครับรวมถึงกระจุกสายด้านหน้าด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายคอนโทรลเลอร์ของสายคอนโทรลเลอร์ที่ควบคุมตัวไจโรเซนเซอร์หรือว่าสายควบคุมของไฮดรอลิกนะครับเราก็จะลอดช่องนี้ด้วยเหมือนกันครับครับผมถัดมานะครับก็จะเป็นขั้นตอนสำคัญสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์ชุดนี้นะครับก็คือเราจะติดตั้งตัว Navigate Controller นะครับซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบนี้เลยนะครับด้านในก็จะมีไจโรอยู่นะครับเนื่องจากเป็นไจโรเป็นอุปกรณ์ที่จับทิศทางการเคลื่อนไหวนะครับเราจึงต้องทำการยึดเพลทนะครับเพื่อไม่ให้อุปกรณ์ตัวนี้เคลื่อนที่นะครับจากนั้นเราก็ทำการอัดกาวซิลิโคนนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งครับพอหลังจากที่เราทำการติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้เสร็จนะครับสายต่างๆที่เราทำการเดินสายลอดตัวถังรถมานะครับสอดขึ้นไปนะครับก็จะทำการติดตั้งต่อสายกับตัวหัวใจหลักตัวนี้นะครับผมถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบหน้าจอ Trimble CFX นะครับก็ด้านหลังจะมี mounting ติดให้อยู่แล้วนะครับเราเพียงแค่ยึด mounting นี้บิดเกลียวเข้ากับตัวแท่นยึดจับนะครับผมหน้าจอตัวนี้ก็จะทำการแสดงผลค่าตำแหน่งหรือว่าลายต่างๆนะครับให้กับผู้ขับแท็กเตอร์ได้ทราบข้อมูลครับผมมาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการติดตั้งในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเป็นการเก็บสายทั้งหมดไวริ่งสายทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นจากบริเวณด้านหน้าที่มาจากตัวแบตเตอรี่เองหรือด้านบนที่มาจากตัว GPS นะครับหรือว่าด้านหลังที่มาจากตัวของชุดบังคับไฮดรอลิกนะครับทั้งหมดก็จะถูกร้อยเข้าไปบริเวณห้องคนขับนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับตัว Navigate Control แล้วก็ต่อเชื่อมสายกับจอนะครับหลังจากที่เราเก็บสายทั้งหมดเสร็จสิ้นก็จะเสร็จสิ้นขั้นตอนในส่วนของการติดตั้งอิเล็กทรอนิกส์ครับWe have the installation instructions for the kit in here at the start. It outlines a diagram showing all of the components of the hydraulic system. These are this is the Trimble hydraulic kit. Each of the parts is labelled here in the diagram and shown how they connect together. I will now review each of the components. We have a metal bracket for attaching one of the valves to the tractor.
we have some nut and bolt kits for attaching the valves to the vehicle. We have some cartridge valves and sensors. This is the main hydraulic steering valve. This is the main component of the hydraulic system. This is where the Trimble electronic system connects to steer the vehicle. We have another small valve to be fitted at the front of the tractor. A selection of hydraulic fittings and all of the hydraulic hoses to connect this to the tractor. So once again, the instructions here outline all of these components and how they connect together, and then each page of the instructions gives a photographic step-by-step guide how to install this on the tractor.ในส่วนของระบบไฮดรอลิกนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังครับตัวสีทองเนี่ยก็จะเป็นตัวแผงไฮดรอลิกควบคุมซึ่งหลังจากติดตั้งต่อวาล์วเรียบร้อยแล้วครับเราจะนำแผงไฮดรอลิกนี้ไปติดตั้งอยู่ที่ด้านหลังของตัวรถไถคูโบต้านะครับส่วนด้านหน้านะครับก็จะมีวาล์วตัวนี้นะครับก็จะต่อสายวาล์วแล้วก็เดินสายไฮดรอลิกต่างๆนะครับแล้วก็นำมาติดตั้งที่ด้านหน้าของตัวบริเวณเครื่องยนต์ของคูโบต้านะครับอันนี้จะเป็นการติดตั้งตัวควบคุมล้อหน้าของรถนะครับโดยตัวนี้จะเป็นควบคุมล้อด้านขวาของรถส่วนช่องวาล์วด้านนี้จะเป็นควบคุมล้อด้านซ้ายครับครับผมหลังจากที่เราประกอบติดตั้งอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับต่อมาขั้นตอนถัดมานะครับก็จะเป็นการที่เราทำการคาลิเบรตซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวคอนโทรลไฮดรอลิกของตัวรถนะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นรถที่ควบคุมโดยระบบไฮดรอลิกของ Trimble นะครับโดยที่คนขับไม่ได้ใช้พวงมาลัยครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการคาลิเบรตปรับแก้เครื่องมือนะครับโดยเราจะใช้ตัวเครื่องมือที่เรียกว่า Standard Line Creator นะครับในการสร้างเส้น AB Line แล้วก็จะนำรถกลับเข้ามาในเส้น AB Line อีกครั้งนะครับเพื่อหาความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครับผม Okay, once again we have the CFX 750 Autopilot steering system that we're going to fit to the Case Oztoff 8000 wheel harvester. The Trimble Autopilot steers the harvester the same as it does the Kubota, but on this machine
There is no hydraulics for us to do. We integrate the autopilot into the harvester's CAN bus, and it controls the steering through the CAN bus system of the harvester. So we're running RTK here as well, 2 centimetre guidance, and we will be able to control the machine within that parameter, just like the Kubota.